สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Beat พระพุทธเจ้าตรัสว่าทางแห่งความเสื่อม6ประการเรียกว่าอบายมุข6คือปากทางแห่งความพินาศเป็นเหตุให้ย่อยยับทางโภคทรัพย์ได้แก่ ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่นเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเกียรติค้านทำงาน ซึ่งการพนันเป็นหนึ่งใน6ข้อนี้ใครก็ตามเมื่อติดการพนันจะทำให้ชีวิตตกต่ำมีคำกล่าวว่าโจรปล้น10 ครั้งยังไม่เท่ากับไฟไหม้1 ครั้งไฟไหม้10 ครั้งยังไม่เท่ากับผีพนันเข้าสิงเพราะการที่โจรปล้นหรือไฟไหม้แค่หมดตัวยังมีโอกาสสร้างฐานะขึ้นมาใหม่ได้ยังคงเหลือบ้านและที่ดินให้อยู่อาศัยแต่ถ้าติดการพนันแม้แต่บ้านและที่ดินก็ไม่มีเหลือแม้แต่ชีวิตก็ยังรักษาไว้ไม่ได้การเล่นการพนันคือการเสี่ยงโชคการทำนายคาดเดาผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคนที่ติดการพนันจะหมกมุ่นไม่ยอมทำมาหากินหมดเนื้อหมดตัวเป็นบ่อเกิดแห่งความรุนแรงในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีปัญหาเกิดการแตกแยกทำลายศีลธรรมอันดีงามทำให้คนประพฤติผิดศีลได้ง่ายไม่คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษก่อปัญหาอาชญากรรมเนื่องจากเพราะนิสัยความเร่เหลี่ยมโก้กลโกงขึ้นมาขาดความจริงใจซึ่งกันและกันพระพุทธเจ้าตรัสถึงโทษของการพนันทันตาเห็น6ประการ 1. เมื่อชนะย่อมก่อเวรนักพนันทุกคนเมื่อลงมือเล่นไม่มีใครคิดว่าตนจะเล่นเสียทุกคนคิดว่าตนจะเล่นได้ไม่ว่าจะใช้วิธีการใดก็ตามจะใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างๆนานาก็ใช้กลโกงแบบไหนก็ตามขอเพียงให้เล่นชนะก็พอย่อมก่อเวรให้กับผู้แพ้ในทันที 2. เมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์คนส่วนใหญ่มักชอบการเสี่ยงชอบการแข่งขันชอบการท้าทายรู้ว่าเสียแต่ก็อยากลองแก้ตัวใหม่อยู่เสมอการพนันมีหลายรูปแบบเช่นการซื้อลอตเตอรี่เป็นการพนันถูกกฎหมายหวยใต้ดินการพนันออนไลน์การเล่นเกมสล็อตเล่นการเล่นไพ่การเล่นบอลไฮโลบาคาร่าการเปิดบ่อนการพนันการชกมวยฟุตบอลโต๊ะจับฉลากมวยปั้มเล่นอีกีการชนไก่การแข่งม้าอื่นๆอีกมากมายรู้ว่าเมื่อเล่นการพนันมีแต่เสียมากกว่าจะได้แต่ยินดีพร้อมที่จะเสี่ยงเสียเพราะหวังว่าจะได้ดังนั้นจึงเห็นว่าต่อให้เล่นการพนันเสียทุกประเภทก็ยังคงเล่นต่อไปในวงการพนันทุกประเภทล้วนเต็มไปด้วยกลโกงทุกรูปแบบ 3. ทรัพย์หายนะไปในพริบตาเมื่อเล่นการพนันเสียก็ยิ่งหมกมุ่นกับการเล่นการพนันยิ่งหาวิธีเพื่อจะหาเงินมาเล่นแก้การพนันเพื่อต้องการจะทำทุกอย่างให้ได้เงินคืนมานักพนันทุกคนไม่สามารถหยุดการเล่นได้แม้จะสูญเสียเงินทั้งหมดไปแล้วจะพยายามหาทางเอาเงินคืนมาให้ได้ก็เริ่มทำผิดศีลธรรมเริ่มโกหกครอบครัวหยิบยืมเงินคนอื่นหรือกู้เงินนอกระบบปัญหาต่างๆก็ตามมาอีกมากมายทำให้ครอบครัวต้องเดือดร้อน 4. ขาดความน่าเชื่อถือเริ่มโกหกทุกคนทุกที่รู้จักหรือเกี่ยวข้องเพื่อให้ได้เงินมาอย่างเดียวเพราะต้องการไปเล่นการพนันต่ออีกพอถึงเวลานัดหมายครบกำหนดชำระหนี้ก็ไม่สามารถคืนเงินให้เจ้าหนี้ได้พอนานวันเข้าคนเริ่มรู้จักพฤติกรรมเช่นนี้ผู้คนก็ขาดความเชื่อถือและไม่ช่วยเหลืออีกเพราะคนที่ติดการพนันจะเป็นคนที่หลอกลวงเงินคนไปวันๆและไม่สามารถใช้เงินคืนได้เพราะไม่คิดจะทำงาน 5. ทำให้เสียชื่อเสียงผู้คนถูกเหยียดหยามเคยเป็นคนดีมีหน้าตามีชื่อเสียงทางสังคมพอติดการพนันทำให้เสียผู้เสียคนเสียเครดิตเสียขาดความน่าเชื่อถือนอกจากนี้ยังถูกเหยียดหยามต่างๆนานาเพราะว่านักการพนันทุกคนเชื่อถือไม่ได้ 6. ไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วยเพราะนักเล่นการพนันไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ไม่สามารถทำให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขได้ตัวนักพนันเองยังไร้อนาคตและจะไปช่วยใครได้สรุปการพนันทำให้ 1. ทรัพย์พินาศล้มละลายหมดอนาคต 2. หมดเครดิตขาดความน่าเชื่อถือไร้สัจจะดูถูกเหยียดหยาม 3. สร้างเวรกรรมหลอกลวงเงินทองคนอื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเพื่อจะได้มาเล่นการพนันต่อเพราะคิดแต่จะทำให้คนอื่นเสียทรัพย์เพื่อตนตลอดเวลาจิตใจนักการพนันทุกคนหมกมุ่นด้วยโมหะกิเลสจึงแยกบุญบาปไม่ออกเมื่อสิ้นอายุขายต้องตกนรกขุมที่ 6ถูกลงโทษด้วยแผ่นเหล็กร้อนคมกริบตกเป็นฝนเชือดร่างกายของสัตว์นรกจนตายแล้วฟื้นนับไม่ถ้วน
เมื่อพ้นโทษจากขุมนรกที่6ก็จะถูกนำตัวไปสู่ยมโลกให้ยมให้พญายมตัดสินลงโทษชดใช้กรรมในนรกไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายเมื่อเกิดเป็นมนุษย์เกิดมาฐานะยากจนถูกคนอื่นโกงตลอดเวลาอายุสั้นโรคภัยเบียดเบียนเกิดในตระกูลคนเลวชีวิตตกต่ำตลอดเวลามีครอบครัวหนึ่งทำงานหาเช้ากินข้าวเป็นครอบครัวที่ใหญ่มากมีถึง10คนได้แก่พ่อแม่และลูก8คนชาย3หญิง5สามีเป็นคนขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัวมีฝีมือในการทำงานในโรงกลึงเหล็กได้ค่าแรงที่สูงมากเป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวที่หาเงินมาเลี้ยงดูลูกภรรยาเป็นอย่างดีพอลูกเริ่มโตเข้าเรียนหนังสือในโรงเรียนตามเกณฑ์สามีจะเก็บเงินไว้สำหรับค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกทั้ง8คนพอโรงเรียนเปิดเทอมจะฝากเงินก้อนใหญ่ไว้กับภรรยาให้ไปจ่ายค่าเทอมของลูกทั้ง8คนและอุปกรณ์ในการเรียนต่างๆเช่นชุดนักเรียนหนังสือรองเท้ากระเป๋าเนื่องจากสมัยก่อนยังไม่รู้จักคุมกำเนิดทำให้มีลูกมากสามีไว้ใจภรรยาให้จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายในการเรียนของลูกไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าภรรยาของตนติดการพนันชอบเล่นไพ่และเอาเงินค่าเทอมหลายหมื่นบาทของลูกไปเสียในบ่อนจนหมดเกลี้ยงสามีมารู้เรื่องเมื่อครูมาหาที่บ้านมาทวงค่าเทอมลูกๆทั้ง8คนสามีบอกให้ไว้กับภรรยาหลายหมื่นบาทแล้วครูบอกว่าไม่เคยจ่ายแม้แต่บาทเดียวสามีตกใจมากขอเวลาครู7 วันจะไปจ่ายเงินค่าเทอมให้เองพอครูกลับไปภรรยาไม่รู้ว่าครูมาหาที่บ้านสามีถามว่าเธอไปจ่ายค่าเทอมลูกแล้วหรือยังภรรยาตอบจ่ายหมดแล้วถามทำไมสามีบอกโกหกหน้าด้านวันนี้ครูมาทวงเงินที่บ้านมาทวงค่าเทอมลูกเธอเอาเงินไปทำอะไรหมดบอกมาเดี๋ยวนี้ภรรยาบอกไปเล่นไพ่หมดเงินที่สามีให้มาไม่พอกับค่าใช้จ่ายในบ้านเลยต้องการช่วยสามีไปเล่นไพ่หวังว่าจะได้เงินมาช่วยครอบครัวกลับเสียหมดเกลี้ยงสามีไล่ภรรยาออกจากบ้านทันทีคิดได้ยังไงตัวเองเหนื่อยแทบขาดใจหาเงินมาเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่กลับเอาเงินไปเล่นไพ่จนหมดภรรยาเดินร้องไห้ออกจากบ้านในตอนเช้าแต่พอตกตอนเย็นก็กลับเข้ามาอยู่ในบ้านแต่ทำเนียนไม่รู้ไม่ชี้สามีอ่อนใจไม่รู้จะทำยังไงเป็นเช่นนี้จนลูกโตลูกบางคนจบแค่ม.3 บางคนจบป.4 ป.6 บางคนไม่เรียนหนังสือเกเรติดคุกติดตารางลูกชายคนที่1แต่งงานมีครอบครัวแยกไปอยู่ที่อื่นลูกสาว2คนแต่งงานไปอยู่ต่างจังหวัดมีลูกสาวอีก1คนเสียชีวิตเพราะเป็นหอบหืดหลังจากแต่งงานได้แค่2 เดือนลูกชายคนที่4เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นเพราะไม่เรียนหนังสือเป็นเด็กเกเรมีลูกสาวคนที่5เรียนจบม.3 คนเดียวทำงานเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวเธอมีครอบครัวไปอยู่กับสามีบ้านอยู่กันคนละซอยกับแม่เธอเธอมีลูกชาย2คนลูกสาววัยรุ่นอีก2คนอยู่กับครอบครัวพ่อแม่และลูกชายคนเล็กไม่นานนักสามีเป็นลมหมดสติที่โรงงานเพื่อนๆช่วยกันส่งโรงพยาบาลใกล้บ้านหมอตรวจพบว่าเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายอยู่ได้3 เดือนเสียชีวิตภรรยาอยู่บ้านกับลูกสาว2คนและลูกชาย1คนตอนนี้ภรรยาต้องรับจ้างทำงานรายวันหาเลี้ยง4ชีวิตแต่ก็ไม่วายแอบไปเล่นไพ่อีกจนเป็นหนี้นอกระบบ300,000 บาทสงสัยไม่ว่าทำไมเจ้าหนี้ถึงยอมให้กู้เงินทั้งที่ทำงานไม่แน่นอนเพราะตัวเธอไปหลอกเจ้าหนี้ว่ามีลูกสาวทำงานเป็นพนักงานธนาคารเจ้าหนี้เชื่อเลยปล่อยเครดิตให้กู้พอถึงกำหนดชำระเจ้าหนี้ตามทวงหนี้เช้าเย็นเธอไม่มีเงินให้ใช้หนี้พาเจ้าหนี้มาหาบ้านลูกสาวคนที่5ซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดลูกคนอื่นๆไม่มีใครช่วยแม่ลูกสาวคนที่5ก็ว่าเจ้าหนี้ให้แม่กู้เงินไปได้อย่างไรไม่มีอาชีพแน่นอนเจ้าหนี้บอกที่ให้ก็เพราะว่าแม่เธอบอกว่าเธอทำงานธนาคารลูกสาวคนที่5บอกทำงานเป็นแม่บ้านธนาคารเงินเดือนนิดเดียวเชื่อได้อย่างไรเจ้าหนี้ตกใจมากถูกแม่เธอหลอกว่าเป็นพนักงานธนาคารเจ้าหนี้หลายคนลุมซ้อมแม่เธอจนน่วมเธอสงสารแม่เธอเลยรับปากว่าจะใช้หนี้ให้300,000 บาทเท่านั้นถ้าให้อีกจะแจ้งความจับและไม่ยอมใช้หนี้ให้อีกแล้วเพราะเธอไม่ได้ยืมเงินมาและคิดดอกเบี้ยแพงผิดกฎหมายถ้ามาตามลาวีอีกจะแจ้งความจับบาทเดียวก็จะไม่ได้เจ้าหนี้กลัวเสียเงิน300,000จึงยอมตกลงเธอผ่อนชำระหนี้300,000หมดโดยใช้เวลา5 ปีซึ่งเธอต้องแลกกับการเลิกกับสามีเพราะเธอไม่เคย
ที่จะช่วยครอบครัวตัวเองเลยเธอเลือกที่จะช่วยแม่ของเธอสามีโกรธมากที่เป็นครอบครัวเดียวกันแต่ไม่ช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายในครอบครัวแต่กลับไปใช้หนี้การพนันให้แม่300,000 บาทได้เธอยอมทิ้งลูกชายที่ยังเล็กมากคนหนึ่ง3 ขวบอีกคนหนึ่ง1 ขวบออกจากบ้านไป5 ปีโดยไม่ติดต่อกลับมาเลยไม่มาถามทุกสุขว่าลูกจะอยู่อย่างไรเธอไปอยู่กับแม่ของเธอและผ่อนใช้หนี้จนหมดส่วนแม่เธอไม่มีใครจ้างทำงานเพราะว่านิสัยชอบขโมยใจเร็วด่วนได้ต้องอยู่บ้านเฉยๆลูกสาวคนที่5ทำงานหาเลี้ยงครอบครัวแม่2 คนแม่ลูกเพราะลูกสาว2 คนแยกครอบครัวไปมีสามีใหม่แล้วลูกชายคนเล็กก็แยกไปมีภรรยาพอเธอใช้หนี้หมด300,000 บาทก็พอดีแม่เธอไม่สบายก่อนเสียชีวิต1 วันเป็นครั้งแรกที่แม่เธอยอมเปิดปากพูดกับลูกสาวคนที่5ว่าแม่ขอโทษลูกนะที่เป็นต้นเหตุให้ลูกต้องเลิกกับสามีและต้องทิ้งลูกชายที่ยังเล็กอยู่ทั้ง2 คนไว้กับสามีพอรุ่งขึ้นแม่เธอบอกว่าเหนื่อยมากให้พาไปหาหมอที่เธอพาแม่เธอไปหาหมอที่โรงพยาบาลยังไม่ได้ถึงโรงพยาบาลก็ขาดใจกลางทางก่อนก็ได้ลูกสาวคนที่5จัดงานศพให้แม่ลูกคนอื่นๆไม่มีเงินและไม่ยอมออกเงินมาช่วยในการจัดงานศพให้แม่เธอต้องเป็นหนี้อีก70,000หนี้ก้อนนี้เป็นก้อนสุดท้ายที่จัดงานศพให้แม่เธอต้องใช้หนี้อีก2 ปีจึงหมดหนี้พอหมดหนี้เธอจึงเริ่มติดต่อมาคุยกับลูกชายทั้ง2ซึ่งเด็กก็โตเป็นวัยรุ่นแล้วเรามาวิเคราะห์ดูว่าการที่เธอทำเช่นนี้เรียกว่าเป็นลูกกตัญญูหรือไม่วิเคราะห์ดูดีๆเธอตัดสินใจผิดเพราะถ้าเธอใช้สติไปแจ้งความตำรวจก็ไม่ต้องจ่ายเงิน300,000 บาทเพราะเป็นการเล่นการพนัน2เธอไม่รู้จักรักษาครอบครัวตัวเองไม่รู้จักทำหน้าที่ภรรยาและทำหน้าที่แม่ของลูก3เธอสามารถจ่ายเงินเดือนให้แม่ของเธอได้ตัวเธอเองไม่ใช้สติในการแก้ไขปัญหาสาเหตุมาจากการเล่นพนันของแม่เธอทำลายชีวิตหลายคนที่เกี่ยวข้องสวัสดีค่ะ